วัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนารุ่งเรืองนะคะ ชื่อเล่นน้ำอุ่นค่ะ อายุ 18 ปีกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ วิทยาเขตศรีราชา คณะวิทยาศาสตร์ศรีราชา สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมค่ะ เหตุผลนะคะที่อยากเข้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ก็อย่างแรกเนี่ยก็เพราะว่ามีคณะครูอาจารย์ที่โรงเรียนนะคะที่เคยจบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะเขาก็แบบเป็นที่ปรึกษาแล้วก็คอยแนะนำแล้วก็ยังมีรุ่นพี่นะคะที่จบไปแล้วก็ไปเรียนต่อที่นี่นะคะแล้วก็แบบมาให้คำปรึกษาว่าต้องเข้ายังไงแบบต้องแบบว่าเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะแล้วก็เราอยากเข้าคณะอะไรแล้วเนื่องจากที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศรีราชานะคะมีคณะและสาขานะคะที่อุ่นอยากจะเข้าไปนะคะหลังที่ได้เข้ามาศึกษานะคะก็อย่างแรกเนี่ยก็ได้เจอเพื่อนๆและก็คณะอาจารย์ที่แปลกใหม่มากเพราะว่าอุ่นแบบมีเพื่อนน้อยมากก็แบบมาได้เมคเฟรนเพื่อนๆก็รู้สึกแบบดีใจมากๆเลยนะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะใครๆหลายคนเนี่ยก็อยากจะเข้ามารวมถึงตัวเราเองด้วยนะคะเมื่อเข้ามานะคะก็ได้เป็นนิสิตเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความประสบความสำเร็จมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะแล้วอีกทางนะคะก็เป็นก้าวแรกสำคัญที่สามารถจะต่อยอดนะคะไปในอาชีพที่อุ่นอยากจะแบบไปทำในอนาคตนะคะแล้วก็แบบต่อยอดความใฝ่ฝันของตัวเองค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ